สวัสดีค่ะการอยู่ร่วมกันในพื้นที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าหมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งสังคมหนึ่งที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตและส่วนกลางร่วมกันแต่ในปัจจุบันค่ะจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีผลกระทบต่อผู้พักอาศัยท่านอื่นๆนั่นก็คือการปล่อยห้องเช่ารายวันและวันนี้ค่ะทางทีมงานจึงมาเรียนขอคำปรึกษาจากอาจารย์บัณฑิตสิติยารักษ์ที่ปรึกษาด้านนิติบุคคลอาคารชุดบริษัทอมรินทร์กฎหมายและบัญชีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเคขอเข้าคำถามเลยละกันได้ครับก็คือว่าถ้าตอนนี้ค่ะที่คอนโดมิเนียมเจ้าของห้องมีห้องแล้วเขาสามารถปล่อยเช่ารายวันแบบนี้เขาทำได้หรือไม่โดยหลักกฎหมายไทยทำไม่ได้แต่ว่าอยากจะให้เข้าใจว่าส่วนทำไมเขาเข้าใจว่าเขาทำได้ก็มองถึงสิทธิหน้าที่ของเขาว่าเขาซื้อคอนโดมาเนี่ยเขาก็มีบางสิคทนธินะปล่อยเช่ารายเดือนทำไมไม่ผิดทำไมรายวันกับรายสัปดาห์มันผิดเพราะว่าอะไรมันเป็นการค้าเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวสิ่งเขาเข้าใจลักษณะนั้นให้อย่างนี้พี่บอกว่าที่เขาบอกพอมันผิดเพราะอะไรให้อย่างนี้มันผิดเพราะอะไรคะอันนี้อย่างว่าส่วนที่เขาเข้าใจว่าเขาทำถูกว่าคนเขาทั่วไปก็ปล่อยเช่านะครับในเมื่อเข้าใจสั่งเนี่ยเรามองว่าสิทธิที่เขาปล่อยเช่าเขาผิดไหมมันผิดตรงไหนนะครับส่วนที่เข้าใจว่าเขาไม่น่าจะผิดเพราะมันเหมือนทั่วไปแต่เราต้องชี้ว่าสิ่งที่เขาผิดคืออะไรเพราะโดยทั่วไปเนี่ยคนเราจะมองถึงสิทธิที่ก็จะเลยว่าจะใช้แต่เราใช้สิทธิเนี่ยเราต้องมีหน้าที่ไม่ละเมิดคนอื่นครับสิทธินี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ได้ตามกฎหมายทุกคนมีสิทธิหมดแต่หน้าที่คือเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบปฏิเสธไม่ได้การที่คุณใช้สิทธิของคุณเป็นละเมิดเจ้าของร่วมคนอื่นไหมการให้เช่ารายวันในกรในขอในคอเราไม่ทราบเขาเป็นใครเป็นอย่างไรwalk in เข้ามานะครับแล้วเกิดมีเรื่องมีราวขึ้นมาใครรับผิดชอบคือใช้ร่วมเราไม่ห่วงเราห่วงว่าเราไม่ทราบว่าเป็นใครไปอยู่วัน2 วันแล้วก็ไปแล้วก็เกิดทำอะไรเสียหายเกิดเมาหรือเกิดมีอะไรลวนลามผู้หญิงหรือเด็กอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผิดตรงไหนเรามองว่าผิดในเรื่องของข้อกฎหมายครับซึ่งโดยทั่วไปที่ทราบคือผิดพรบโรงแรมพรบควบคุมอาคารนะครับแล้วก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของการแจ้งกองตรวจคนเข้าเมืองมนี่เองใช่ครับกรณีเป็นคนต่างชาติเข้ามาพักต้องแจ้งไป24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะที่มีสิทธิ์กับหน้าที่คุณต้องแจ้งครับอันนี้ในส่วนของพรบโรงแรมเนี่ยมันยังไงพอผมแยกเซกชันของกฎหมายพอเราไม่พูดข้อกฎหมายทั้งหมดเราพูดเป็นส่วนว่าส่วนแรกคือต้องมีไม่เกิน4 ห้องต้องไม่เกิน4 ห้องต้องมีใน1 อาคารแล้วก็หรือรายอาคารรวมกันนะครับและต้องมีผู้พักอาศัยไม่เกิน20 คนนี่คือข้อแรกส่วนข้อ2ก็คือเป็นรายได้เสริมการซื้อมาใหม่ลงทุนเนี่ยไม่ใช่นี่เลยได้เสริมต้องมีของเดิมอยู่แล้วแล้วแบ่งเข้ามากับอันที่3ก็ต้องแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือถ้าอย่างต่างจังหวัดก็แจ้งอำเภอในกรุงเทพก็แจ้งไปที่กรมการปกครองถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งใน3 ข้อนี้ถือว่าเป็นการทำโรงแรมหมดถ้าให้เช่ารายวันในส่วนของพรบถัดไปที่เป็นความผิดคือพรบควบคุมอาคารครับซึ่งในห้องชุดของเราเนี่ยdeveloper ทุกรายครับจะขออนุญาตเป็นห้องชุดพักอาศัยไม่ใช่ประกอบกิจการค้าทางกฎหมายถือว่าคุณทำกิจการโรงแรมพอกิจการโรงแรมก็คุณจะผิดพรบตรงนี้เพราะห้องชุดเป็นห้องชุดอยู่อาศัยไม่ใช่ห้องชุดพาณิชย์ถ้ามีการร้องเรียนไปแล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบขณะเข้ามาตรวจสอบพบณนั้นโมเมนต์นั้นกำลังลากกระเป๋ามาหรือมีคนพักอยู่ใช่ครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถดำเนินคดีได้เจ้าหน้าที่คือตำรวจเจ้าหน้าที่จะเป็นเจ้าหน้าที่โยธาเจ้าหน้าที่จะเขตเป็นเจ้าหน้าที่โยธาใช่ไหมครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของตม.ซึ่งที่บอกว่าเจ้าของห้องเนี่ยจะต้องมีหน้าที่แจ้งว่าใครมาพักอาศัยถ้าเป็นชาวต่างชาติตามกฎหมายคุณต้องแจ้งไป24 ชั่วโมงทีนี้สำหรับคนที่เช่าล่ะคะคนที่มาถึงคือแบกกระเป๋าไม่ก็เขาให้เปิดให้เช่าเราไม่รู้เรื่องเดินเข้าไปเขามีความผิดไหมในส่วนของคนที่เช่าไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ทราบครับในส่วนแต่เพียงแต่ว่าเขาจะสมมตินิติเข้าไปตรวจสอบเข้าไปชาร์จดูว่าคุณมาจากไหนทำอะไรความบันทึกถ้าเกิดอย่างนี้เรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเนี้ยจะมีการเตรียมกันมาก่อนจากนั้นก็จะตอบไปทางไปแต่หากกรณีเจอนิติที่แข็งครับแจ้งให้ทางตม.เข้าตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบก็มาเป็นยังไงบ้าง
แจ้งสถานที่พักตรงไหม อืม มาตรวจทางต่างชาติเนี่ยก็จะขู่ตม นี่อาจารย์ค่ะขอประเด็นเพิ่มนิดนึงที่เมื่อกี้อาจารย์พูดว่า คนที่เป็นบุคคลที่3เนี่ยเจ้าของร่วมเนี่ยถึงไปชี้เป้าว่าคนนี้นะแล้วไปบอกนิติแต่ถ้าสมมติเขายังไม่ทันได้บอกนิติเลยแต่เขาไปกระชากหรือว่าไปว่าหรือทำร้ายอะไรสักอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมันจะยังไง คือในส่วนตัวก็ไม่สมควรนะครับหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ทราบอย่างที่เรียนทราบว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอันที่สองเนี่ยการไปกระชากกระเป๋าเพราะอะไรเกิดทางนั้นก็ต่อสู้ทำยังไงแล้วเกิดกล้องวงจรปิดซึ่งจับภาพไปอยู่เราไปกระชากก่อนแจ้งความคุณอาจโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นลักษณะช่วงชิงทรัพย์ก็ได้เพราะดึงกระเป๋าเขาก่อนครับไม่สมควรครับทีนี้นอกจากเราพูดถึงคนที่3แล้วทีนี้มันจะมีตัวละครที่อยู่ในคอนโดนี่แหละก็คือคณะกรรมการแล้วก็นิติมีอำนาจในการจัดการผู้เช่ารายวันไหมผู้ปล่อยเช่าก่อนนะครับเจ้าของร่วมที่เอาให้ห้องปล่อยเช่ารายวันต้องดูในข้อบังคับนะครับว่าเรามีระบุไว้หรือไม่ว่าห้ามนำห้องชุดพักอาศัยไปปล่อยเช่ามาให้เช่ารายวันหากใครฝ่าฝืนมีโทษอย่างไรบ้างนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีหลายคอนโดนะครับหลายการชุดเนี่ยได้ออกระเบียบตรงนี้ออกกฎข้อบังคับแล้วเข้าที่ประชุมใหญ่ตามมาตรา 48 ต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งในการอนุมัติเรื่องนี้นะว่ายกตัวอย่างคอนโด A นะครับระบุว่าหากเจ้าของห้องชุดนำห้องชุดมาปล่อยเช่ารายวันครับแล้วมีหลักฐานตรวจสอบได้พบแล้วเนี่ยจะถูกปรับ 50,000 บาทแล้วปรับรายวันละ 5,000 บาทจนกว่าจะยุติการให้เช่ารายวันคุยกันประชุมกันแล้วว่ามันจะเป็นข้อบังคับแต่ถ้าบางที่ไม่มีคือนิติก็จะไม่ได้มีอำนาจในการจัดการอะไรถ้าไม่มีนะมันก็จะไม่ได้เพราะตามพรบชุดกำหนดว่านิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยมีหน้าที่ดูแลเรื่องทรัพย์สินกลางครับการที่ไปจัดการเรื่องทรัพย์สินบุคคลนะอำนาจของนิติบุคคลไม่มีจนกว่าจะมีข้อบังคับเกิดขึ้นซึ่งก็มีข้อโต้แย้งมาว่าทรัพย์สินบุคคลนิติบุคคลไปดำเนินการกำหนดให้เขาดำเนินการห้ามให้เช่าดำเนินการเรื่องนั้นได้เรื่องนี้ไม่ได้อะไม่สามารถกระทำได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งซึ่งอันนี้เราก็ผมมองในเรื่องของพรบการชุดในเมื่อนิติบุคคลมีอำนาจในส่วนของบริหารจัดการทรัพย์สินกลางแต่การกระทำของคุณเนี่ยไปละเมิดเจ้าของร่วมคนอื่นเราใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการกำหนดซึ่งเมื่อข้อบังคับตัวนี้ออกมาเนี่ยเจ้าพนักงานยินดีรับจดว่าสามารถบังคับได้แล้วปรับได้ครับส่วนขั้นตอนที่จะปรับ 50,000 หรือ 5,000 รายวันเนี่ยจะได้ผลมากน้อยเท่าไหร่นะต้องอยู่ในกรณีถ้าเกิดเจ้าของร่วมเนี่ยสู้ประเด็นเรื่องนี้ก็ไปว่าชั้นศาลก็อยู่ดุลพินิจศาลว่าศาลจะให้ปรับเท่าไหร่แต่คิดว่าถูกปรับแน่นอนเพราะมันมีคดีของศาลพระโขนงนะครับปรับในเรื่องนี้แล้วนิติบุคคลฟ้องครับว่านายกเนี่ยทำผิดเรื่องนี้ขอห้องชุดไม่เช่ารายวันครับศาลพิพากษาแล้วให้ปรับแต่ปรับต่ำกว่าที่ทางข้อบังคับเรียกร้องแสดงว่าทำได้เหมือนกันแต่ศาลก็ปรับหนักฮะปรับ 20,000 บาทแล้วรายวัน 10,000 บาทครับซึ่งเมื่อกี้ก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่าเรากำหนดข้อบังคับได้สมมติ 50,000 ก็ตามถ้าสมมติอย่างนิติคือเรียกเก็บได้เลยไหมคะยังไงถ้าเจ้าของร่วมยอมจ่ายก็เรียกเก็บได้เลยแต่ถ้าไม่ยอมจ่ายนิติบุคคลใช้อำนาจชั้นศาลครับอย่างที่เรียนทราบสักครู่ว่าศาลพระโขนงเนี่ยพิพากษาให้เจ้าของร่วมจ่ายค่าปรับให้กับนิติบุคคลแต่ทั้งนี้ข้อบังคับต้องมีนะครับไม่มีข้อบังคับไปฟ้องไม่ได้นี่ค่ะอาจารย์ถ้าสมมติในส่วนของการฟ้องศาลทีนี้เรารู้แล้วว่าคุณจะทำเราจะฟ้องแล้วเราต้องมีหลักฐานอะไรบ้างในการที่จะพูดหรือส่งไปให้ศาลพิจารณาเอาขั้นต้นก่อนที่จะปรับเขาเนี่ยเราต้องมีหลักฐานอะไรบ้างก่อนนะครับเพื่อในกรณีเขาต่อสู้เราจะมีหลักฐานในชั้นศาลต่อไปขั้นตอนแรกคือต้องหลักฐานในการปล่อยเช่าเขาว่าเขาลงในเน็ตลงในโซเชียล Facebook หรือว่าใน Airbnb
นะครับเนื้อสารนั้นพอเป็นห้องชุดนี้ อันที่สองเนี่ยต้องมีหลักฐานผู้คนเข้าพัก หลักฐานคนเข้าพัก ใช่ครับว่าในมิสเตอร์เอเข้ามาพักต้องมีหน้าพาสปอร์ตของเขา ครับหลักฐานที่3คือหลักฐานการโอนเงิน ว่าเขาเช่า ใช่ เพื่อจะมาพักที่นี่ เพราะกฎหมายในเรื่องโรงแรมเนี่ยระบุไว้ว่ามีผลตอบแทน ถ้าเราไม่หลักฐานว่าเขามีผลตอบแทนเนี่ยเขายังไม่ผิดครับมันจะมี3อย่าง ก็จะไม่ครอบคลุมพอที่จะ จะเป็นของ ทำให้ เราถ้ามี3อย่างเนี่ยเราก็สามารถปรับตัวได้ ก่อนที่นิติจะดำเนินการมันต้องมีส่วนอะไรที่สามารถให้นิติดำเนินการ คือถ้ากรณีมีข้อบังคับแล้วเนี่ย ค่ะ ก็คงจะเดินตามระบบคือทำการมีมติให้ดำเนินการจัดการกับห้องชุดรายวันนี้นะที่หลักฐานครบ3อย่างอย่างที่บอกเนี่ยให้ดำเนินเท่าไหร่นิติดำเนินการ แต่ถ้าเกิดกรณียังไม่มีข้อบังคับในเรื่องนี้นะครับทำการต้องเรียกประชุมใหญ่วิสามัญโดยให้มีการพิจารณาเพิ่มเติมข้อบังคับในเรื่องนี้เข้าที่ประชุมใหญ่เพื่อให้ได้เสียงตามมาตรา48คือเสียงเกินกึ่ง โอเคค่ะอาจารย์ทีนี้ผมขออนุญาตถามอีกประเด็นคือขอย้อนกลับไปก่อนว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าการปล่อยห้องเช่ารายวันมันจะมีความผิดเป็นของกฎหมายแต่ละฉบับทีนี้ผมขอถามหน่อยว่ากฎหมายแต่ละฉบับมันมีรายละเอียดหรือว่ามีดีเทลอะไรบ้างคะอาจารย์ ก็เริ่มจากพระราชบัญญัติโรงแรมนะครับการเอาห้องชุดมาปล่อยเช่ารายวันจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทแล้วปรับรายวันจนกว่าอายุไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับในส่วนพรบผู้ประกอบการก็จะเป็นในเรื่องของซึ่งในเรื่องนี้ยังไม่มีใครเคยโดนมาก่อนนะครับแต่ว่าโทษก็คือจำคุกไม่เกิน3 ปีกับการใช้ห้องชุดผิดประเภทโดยทั่วไปเจ้างานถ้ามาตรวจสอบแล้วเจอก็จะมีหนังสือแจ้งเตือนครั้งแรกให้เลิกกระทำครับไม่ก็ดำเนินคดีอ๋อเขาเรื่องแจ้งเตือนใช่ครับแต่ถ้าตามถ้าดำเนินคดีแล้วเนี่ยก็คือตามกฎหมายบัญญัติไว้ว่าจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทแล้วปรับรายวันวันละ 10,000 บาทจนกว่าจะแก้ไขถูกต้องนี่ค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้มีกฎหมายอื่นเพิ่มเติมไหมคะคือหลังจากที่ศาลจังหวัดหัวหินกับจังหวัดบุรีนะครับมีคำพิพากษาว่าการนำห้องชุดไม้เช่ารายวันซึ่งไม่อยู่ใน3 ข้อที่บอกมีไม่ครบ3 ข้อเนี่ยครับมีความผิดว่าประกอบธุรกิจโรงแรมครับในส่วนตัวผมมองว่าในเมื่อศาลชี้ว่าเป็นการทำกิจการโรงแรมตามพรบอาคารชุดเนี่ยมีข้อหนึ่งกำหนดไว้ว่าห้ามนำห้องชุดประกอบกิจการครับยกเว้นห้องชุดที่ได้แจ้งไว้แต่แรกลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบอาคารชุดเพราะเอาห้องชุดมาปล่อยให้เช่ารายวันศาลชี้แล้วมันการดำเนินการในลักษณะนี้นิติจะมีอำนาจในส่วนที่ดำเนินการร้องทุกข์กับเจ้าพนักงานที่ดินโดยตรงว่ามีการนำห้องชุดมาปล่อยเช่ารายวันแต่เดี๋ยวต้องมีหลักฐาน3 อย่างนะครับคือหลักฐานการให้เช่าหลักฐานการโอนเงินพาสปอร์ตหลักฐานการโอนเงินเข้าร้องเรียนกับเจ้าพนักงานที่ดินนะครับซึ่งเจ้าพนักงานนี้ก็สามารถออกหมายเรียกสื่อเชิญพบให้มีชี้แจงซึ่งคนที่ทำผิดข้อนี้ครับตามพรบการชุดมีโทษปรับสูงถึง 50,000 บาทไม่เกิน 50,000 บาทแล้วก็ปรับรายวันวันละ 10,000 บาทวันนี้ได้ข้อมูลจากอาจารย์เยอะแยะเลยขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมขอบคุณค่ะ